วันนี้ก็มาอยู่กับจี๊บและบอลนะครับบ้านที่เราอยู่นี้เนี่ยชื่อบ้านว่าบ้านแผ่นดินผืนฟ้าเลยครับเจ้าของบ้านตั้งชื่อเองเลยแล้วก็เหมือนเป็นชื่อของออฟฟิศเขาด้วยใช่ไหมใช่ครับก็เดี๋ยวให้จี๊บกับบอลเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะต้องคนนี้เลยครับรับบรีฟมาคนแรกครับก็คือบ้านหลังนี้ตอนแรกที่พี่แบ็คกับพี่เชษนะครับเจ้าของบ้านเขาติดต่อเราเข้ามาเนี่ยก็คือพี่เขาบอกว่าเขามีที่อยู่แปลงหนึ่งขนาดที่ประมาณสัก1 ไร่ 1 งานตั้งอยู่ตรงถนนเพชรพระรามนะครับก็คืออยู่ย่านกลางเมืองกรุงเทพนี่แหละนะครับแล้วก็โปรแกรมคือพี่เขาอยากจะทำมีพื้นที่พักอาศัยนะครับแล้วก็มีโซนเป็นสำนักงานอยู่ในตัวเองนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะทำบ้านแหละคือแบบบ้านแต่ก็เป็นบ้านที่ไม่ใช่บ้านมองเห็นจากข้างนอกคือต้องไม่รู้ว่าเป็นไม่ได้เป็นบ้านอันนี้คือโจทย์เบื้องต้นที่เราได้รับมาแล้วพอเราได้ยินคำว่าบ้านที่ไม่ใช่บ้านเนี่ยเราตอนแรกเราตีความว่ายังไงฮะถ้าไม่ใช่บ้านแล้วมันจะต้องเป็นแบบไหนที่จะแบบสนองความต้องการของเขาได้หลังจากที่ผมได้มาคุยกับทางเจ้าของพี่เจ้าของบ้านเนี่ยนะครับก็เหมือนเรามาขยายความกันต่อว่าแบบไอ้สิ่งที่เขาต้องการมันเกินคำว่าบ้านมันเป็นเหมือนต้องการสิ่งมหัศจรรย์บางอย่างของโลกอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นซึ่งหลายๆโจทย์หลายๆอย่างค่อนข้างโอเพนมากๆนะครับก็ค่อนข้าง challenge เหมือนกันเอาจริงมันมีคีย์เวิร์ดเล็กๆนะครับว่าแกบอกว่าแกจะใช้เงินที่หามาให้หมดก่อนตายให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็คือหมายถึงว่าอยากจะเอาเงินที่มีทั้งหมดมาลงกับบ้านนี่หรอก็ประมาณนั้นครับก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเขาเห็นคุณค่าสำคัญของความสำคัญของบ้านหลังนี้มากๆเหมือนกันนั้นไม่ว่าจะเป็นแบบ architect interior หรือ landscape ก็ผมว่ารวมถึง sculpture อย่างเงี้ยครับทางพี่เจ้าของบ้านก็พยายามแสวงหาคนมาร่วมทีมกันทำงานกันในงานชิ้นนี้ครับครับแล้วก็ถ้าเกิดให้พูดถึงเรื่องไซส์ก่อนแล้วกันด้วยความที่มันอยู่ก็กลางเมืองเลยเราก็จะเห็นว่าบริบทโดยรอบนี่ก็มีทั้งอาคารแบบรถผ่านไปผ่านมาเยอะแล้วก็ไซส์เองรูปทรงก็มันก็มีความดีไซน์ยากนิดนึงนะที่มัน1 ไร่ 1 งานนะครับแต่จริงข้างหน้าเนี่ยมันจะกว้างอยู่ประมาณ45 เมตรครับเราจะเห็นเป็นหน้ากว้างที่ติดถนนสาธารณะเนี่ยแล้วก็เป็นไซส์ยาวลึกเข้ามาเลยด้านหน้าเนี่ย45 เมตรมันก็จะสอบเข้ามาด้วยนะครับแล้วข้างหลังที่มันเป็นยาวเข้าไปลึกที่สุดอ่ะมันก็จะสอบเข้าไปอีกมันจะเล็กมันจะเหมือนเป็นมีจุดที่มันเป็นแง่งเป็นด้ามขวานด้วยครับคือพี่เจ้าของบ้านเนี่ยเข้าใจว่ามีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณ500 วาแต่ว่าสภาพที่ดินนี่คือเป็นรูปปังตอมันแบบการจัดการพื้นที่มันจะค่อนข้างลำบากก็เลยต้องมาอธิบายพี่เจ้าของบ้านว่าแบบจริงข้อจำกัดของพื้นที่มันมีค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันมีคอนดิชันหลายๆอย่างทั้งเรื่องเอาจริงๆเราในเซอร์เวย์ของเราเนี่ยเราดูแม้กระทั่งเรื่องการขยายตัวของเมืองการเปลี่ยนสีของผังเมืองว่าการใช้ประโยชน์ที่ดินบริเวณย่านนี้มันกำลังจะเปลี่ยนนี่สามารถสร้างตึกสูงได้นั่นก็มีผลกับที่บริเวณข้างๆแน่นอนว่าอาจจะเป็นพื้นที่คอมเมอร์เชียลหรือว่าพื้นที่อาคารสูงนั้น privacy ของบ้านหลังนี้อาจจะถูกลดทอนลงไปถ้าโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องเสียงเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับเพชรพระรามเป็นแบบเส้นถนนที่เสียงดังตลอดวันเพราะใกล้ทางด่วนนั้นแค่ตอนกลางวันเนี่ยครับตอนกลางวันรถวิ่งเร็วแต่ตอนกลางคืนรถบรรทุกที่วิ่งเข้าออกเพื่อมาก่อสร้างโครงการบริเวณแถวๆนี้ครับมันก็ทำให้แบบเสียงดังมากๆเรามาเซอร์เวย์พื้นที่ทั้งช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนครับทีนี้ในวิธีการจัดการของเราทั้งเรื่องเสียงแล้วก็ทั้งเรื่องของโอกาสที่ในอนาคตมันจะมีอาคารอื่นๆขึ้นมาเนี่ยแล้วเราได้ข้อสรุปมาว่ายังไงบ้างก็หลังจากที่คุยเรื่องบรีฟก่อนแล้วกันครับคือวันแรกที่เราคุยกันเนี่ยคือเหมือนพี่เจ้าของบ้านก็อยากได้บ้านแบบอลังการเดินเข้ามาขอเลี้ยวซ้ายไป5 ห้องนอนเลี้ยวขวาไปห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือมันคือนี้ของเจ้าของบ้านนะครับแต่ว่าเราก็แค่มาให้ความหมายกับมันจริงๆว่าสิ่งที่เขาหมายความว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันคืออะไรคือสรุปได้ว่าจริงบ้านหลังนี้แขกค่อนข้างเยอะครับแขกก็มีทั้งแขกที่ฟอร์มอลมากๆฟีลแบบเหมือนเพื่อนธุรกิจหรือว่าคนที่มาคุยเรื่องการงานอาจจะเป็นบ้านที่ใช้สำหรับการปิดดีลทางธุรกิจเลยด้วยซ้ำไปเลยประมาณนี้ภาพที่เราเห็นนี่น่าจะเป็นแบบบ้านที่มีรัฐมนตรีเข้ามาคุยงานบ่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้คือพาร์ทหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็อีกพาร์ทหนึ่งคือผู้อยู่อาศัยนะครับก็จริงๆผู้อยู่อาศัยบ้านหลังนี้มีจำนวนไม่มากก็มีแค่พี่เจ้าของบ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่แพลนไว้คราวนี้เราก็เลยสามารถ grouping ฟังก์ชันหลักๆเนี่ยไว้ทั้งหมด3 โซนถ้ารวมส่วนที่เป็นออฟฟิศด้วยนะครับงั้นเราก็เลยพยายามที่จะเอาโซนที่เป็นเหมือน semi public นิดนึงครับพวกส่วนที่เป็น common area ไม่ว่าจะเป็นห้อง guest room formal living นะครับห้องสปาฟิตเนสอะไรเงี้ยหรือว่า access ทางเข้าสระว่ายน้ำเนี่ยอะไรทุกอย่างเนี่ยไปอยู่โซนด้านหน้าเพื่อเหมือนเป็น buffer ครับให้
ให้กรองเสียงแล้ว อืม ลดความวุ่นวายจากถนนด้านหน้ามา ครับ สักหน่อยหนึ่ง อ่าน นะครับแล้วถัดเข้ามาเนี่ยค่อยเป็นส่วนที่เป็นพักอาศัยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยด้วยพื้นที่มันแคบเล็กๆเนี่ยเราก็เลยใช้เป็นออฟฟิศไปเลยอะไรเงี้ยครับส่วนที่เป็นบ้านพักอาศัยตรงนี้มันก็เลยเหมือนเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นแซนด์วิชครับที่ถูกประกบไว้ล้นเข้ามาหน่อยก็รู้สึกว่าสงบมากขึ้นครับ ครับซึ่งตำแหน่งที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนตรงกลางที่จิ๊บบอกว่ามันถูกแซนด์วิชไปเนอะแล้วก็ฝั่งตรงนี้ที่กล้องอาจจะยังไม่เห็นก็จะเป็นพื้นที่ที่ติดถนนเลยอันนั้นก็จะเป็นด้านหน้าเซมิพับลิกหน่อย ครับ แล้วก็ส่วนออฟฟิศอยู่หลังสุดเลย ใช่ครับ ซึ่งในแง่โซนนิ่งอ่ะในการจัดมันก็จะคิดถึงตามทิศเรื่องแดดนะครับ ครับ ตอนนี้ที่เรายืนอยู่มันคือด้านทิศเหนือด้านที่เป็นด้านนี้คือด้านทิศเหนือของบ้าน ครับ ที่เราก็จัดพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้ให้เป็นอยู่ด้านทิศเหนือนะครับเป็นที่ฟังก์ชันทั้งหลายแหล่แล้วก็ที่กิ๊บอธิบายไปเมื่อกี้มีโซนคอมมอนโซนพักอาศัยโซนออฟฟิศก็จะอยู่ทางด้านทิศใต้ด้านทิศใต้มันก็จะเป็นถนนที่สามารถเข้ามาในบ้านได้แต่ว่าข้างหลังด้านทิศใต้ก็จะมีเป็นหอพักซึ่งปัจจุบันก็ขึ้นอยู่แล้วซึ่งเราก็เลยเปิดพื้นที่ด้านทิศเหนือให้สามารถมองมาด้านทิศเหนือได้ ครับ นอกเหนือจากที่เราหันฟังก์ชันหลักๆเนี่ยมาทางทิศเหนือแล้วเนี่ยเราแบ่งอาคารเนี่ยออกเป็นส่วนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนทางทิศใต้เราแบ่งส่วนที่เป็น common area ที่เป็น formal living นะครับส่วนตัดส่วนออกจากแบบส่วนที่เป็นfamily room นะครับส่วนที่เจ้าของบ้านเขาใช้ชีวิตกันอยู่ฉะนั้นมันจะเกิดพื้นที่ว่างตรงกลางทำให้ลมทางทิศใต้สามารถผ่านเข้ามาได้นะครับอากาศจะโฟลว์ตลอดเวลาครับรวมไปถึงพื้นที่ด้านหน้าที่เป็นฝั่งด้านที่ตะวันตกครับเราก็มีพื้นที่แกปเพื่อที่จะให้ลมสามารถไหลเข้ามาทางที่ตะวันตกเฉียงใต้ได้ด้วยฉะนั้นไม่ว่าบ้านหลังนี้มันจะถูก wrap up ยังไงเนี่ยอากาศทั้งหมดเนี่ยผมว่าเรื่อง ventilation เนี่ยมันควรจะเป็น criteria ในการออกแบบไปแล้วนะครับเราอาจจะไม่ได้เป็นพูดถึงว่ามันเป็น concept design ขนาดนั้นแต่หมายว่าบ้านมันจะออกมาเป็นยังไงเราเรื่องแบบนี้มันควรจะถูกคิดไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่คนภายนอกอาจจะไม่รู้ถ้าเกิดว่าสมมติขับผ่านมาเนี่ยคือภายนอกอาคารมันดูปิดทึบมากๆแหละแต่ว่าข้างในจุดที่เราอยู่มันก็ถูกคว้านนะแล้วก็ทำให้มันเป็นช่องที่แสงธรรมชาติเข้ามาได้ครับเดี๋ยวเราจะให้บอลกับจิ๊บเนี่ยพาไปเดินดูแล้วก็เราจะลองเข้าตามรูทที่มีการดีไซน์มาเนอะว่าแบบเวลาสมมติแขกมาจะเจอแอปโพสยังไงบ้างได้ครับเชิญครับตอนนี้ก็ให้จิ๊บกับบอลพามาดูตั้งแต่ทางเข้านะครับอันนี้ก็จะเป็นถนนด้านข้างเวลาที่เราขับเข้ามาเราก็จะเข้ามาแล้วก็จะเจอกับที่จอดก่อนใช่ครับซึ่งที่จอดนี่มันก็ยังแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นที่จอดของเจ้าของบ้านซึ่งจากส่วนที่จอดตรงนี้เนี่ยมันจะลิงก์เข้าไปสู่อะไรบ้างนะที่ตรงเนี้ยจากพี่เจ้าของบ้านเขาก็จะมีทางบันไดที่สามารถขึ้นไปข้างบนไปเจอพื้นที่เปิดโล่งส่วนกลางตรงนั้นได้นะครับถัดไปอีกโซนนึงก็จะเป็นที่จอดรถของแขกซึ่งแขกเนี่ยก็จะมีทางเข้าอีกทางนึงที่เราต้องออกแบบเราตั้งใจให้แขกเขาจะต้องผ่านทางนั้นนะครับผ่านแลนด์สเคปไหลขึ้นไปข้างบนโอเคงั้นเดี๋ยวให้จิ๊บกับบอลพาไปเลยครับโพสทางเข้าสวยงามเลยครับแล้วก็จะเห็นว่าด้านข้างนี่มันจะเป็นสระว่ายน้ำแบบยิงยาวไปเลยนะครับเราก็ใช้ประโยชน์จากโอเวอร์โฟลว์ของมันใช่ไหมครับใช่ครับก็จะเป็นการดีไซน์เหมือนลักษณะเป็นผนังน้ำตกใช่ครับเพราะจริงเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแค่ยกสระว่ายน้ำขึ้นมาแล้วระบบน้ำมันโอเวอร์โฟลว์อยู่แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงไปตามขอบมันก็ได้ประโยชน์จากระบบของสระว่ายน้ำไปอีกครับแล้วอย่างพวกแลนด์สเคปต่างๆเนี่ยฮะอันนี้เลือกเป็นต้นไม้อะไรยังไงบ้างครับหรือว่าความรู้สึกที่อยากให้เกิดขึ้นนะส่วนของพื้นที่สีเขียวจริงก็จะมีอีกสตูดิโอนึงครับสตูดิโอเจดเป็นคนช่วยดูแลพื้นที่สีเขียวให้นะครับหรือว่าปรับเชฟฟอร์มบางอย่างของเพฟเมนต์นะครับด้วยความที่บ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านแผ่นดินผืนฟ้าเจ้าของบ้านนี่ต้องการพื้นที่สีเขียวในบ้านค่อนข้างมากแต่ว่าจริงฟังก์ชันของบ้านเยอะมากๆจนแทบจะแบบไม่สามารถเห็นเป็นแบบเป็นลอหยาดแบบบ้านทั่วๆไปได้งั้นเราก็ต้องพยายามทำให้พื้นที่เล็กๆน้อยๆทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเป็นพื้นที่สีเขียวได้นะครับซึ่งทางสตูดิโอเจดเขาก็พยายามวางพื้นที่ให้เหมาะสมกับสภาพแสงครับอย่างเช่นตรงนี้มันก็เป็นสภาพแสงลำไรในร่มก็ต้องเป็นอันนี้เป็นต้นเสน่ห์จันแดงครับก็สามารถโตได้ในพื้นที่ลำไรแล้วก็ระหว่างที่เราเดินมาเนี่ยจะเห็นว่าเราเหมือนเดินลอดใต้ห้องนึงซึ่งก็เป็นจุดที่เมื่อกี้เราเปิดคลิปกันนะฮะสเปซตรงนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของสเปซทางเข้าที่เราอยากจะให้เกิดความ impact เวลามี
แขกเข้ามาบ้านหรือเจ้าของบ้านเขาเดินเข้าทางนี้ใช่ไหมครับเราเข้ามาเนี่ยสเปซแรกที่เราจะเจอพื้นที่สเปซสูงเราจะมองเห็นท้องฟ้าข้างบนได้นะครับซึ่งมองขึ้นไปอย่างเงี้ยเราจะเห็นเป็นห้องทำงานซึ่งนี่เป็นฟังก์ชันหลักอันหนึ่งที่ฟังก์ชันหลักของบ้านเลยนะครับซึ่งห้องเนี้ยก็จะมองเห็นพื้นที่เปิดโล่งเนี้ยพื้นที่ว่างเนี้ยสระว่ายน้ำเห็นสวนตรงนี้ทั้งหมดนะครับเราก็อยากจะให้ดีไซน์ให้คนเนี่ยจากที่เห็นสเปซสูงๆนั้นเห็นท้องฟ้าแล้วเดินลอดห้องทำงานเนี่ยมาแล้วมาเจอพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นสเปซภาพรวมของบ้านอีกครั้งหนึ่งจะมองไปเห็นข้างบนเห็นท้องฟ้าตามคอนเซ็ปต์แผ่นดินผืนฟ้าจริงๆมันก็จะเกิดเหมือนการรับรู้ที่มันแตกต่างกันไปนะจากโล่งก็มาแคบแล้วก็ค่อยมาเปิดอีกทีนึงนะมันทำให้การรับรู้ของผู้ที่เข้ามาใช้พื้นที่เนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นครับผมครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาสุดปลายของบันไดแล้วนะครับเราจะมาอยู่ที่ก้อนตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นก้อนด้านหน้าสุดนะครับทีนี้พอมาถึงก้อนตรงกลางเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่บอลกับจิ๊บบอกว่ามันเป็นเหมือนหับตรงกลางแล้วที่เดี๋ยวก็จะแจกออกสู่ส่วนต่างๆนะครับแต่อยากให้เล่าถึงดีไซน์นี้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สำคัญที่จิ๊บบอกว่ามันเป็นคอร์ดตรงกลางที่เรามีพื้นที่เยอะที่สุดแล้วแล้วก็มันก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพี่ว่ามันก็อย่างที่เรามีเกิดว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกหรือเป็นลูกของโลกหรือเปล่าของเจ้าของบ้านเองเนี่ยพูดถึงภาพรวมก่อนแล้วกันครับว่าทำไมมันถึงถูกดีไซน์มาเป็นแบบนี้มีสระว่ายน้ำแบบนี้มีผนังหินแกเบียนมีลักษณะของตัวฟอร์มอาคารที่มันขึ้นมาเป็นปล่องแบบนี้ครับคือโจทย์ของบ้านหลังนี้คือสระว่ายน้ำเนี่ยยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าตอนเรารับบรีฟมาเนี่ยคุณแม่เขาเนี่ยก็จะเดินออกกำลังกายในน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นคนที่เดินในน้ำบ่อยที่สุดใช้สระว่ายน้ำเยอะที่สุดนะครับเราก็มาขี้คายต่อว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับพื้นที่บ้างก็ไม่ว่าจะเป็นการสร้างน้ำตกนะครับหรือว่าจริงๆบ้านหลังนี้มีสระว่ายน้ำสองที่นะพี่มีสระว่ายน้ำข้างบนนี้นะครับแล้วน้ำตกเนี้ยจะไหลลงไปอีกสระว่ายน้ำอีกสระหนึ่งข้างล่างโซนแขกนะครับในระบบสระว่ายน้ำเดียวกันคือเราใช้ประโยชน์จากสระว่ายน้ำครับให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับทั้งจากด้านบนและด้านล่างนะครับบอร์ดเดอร์ของสระว่ายน้ำเนี่ยมันถูกใช้ไปกับน้ำตกไปกับแบบพื้นที่แลนด์สเคปไปแทบจะหมดแล้วงั้นมันยังไม่มีทางเข้ามันยังไม่มีทางลงสระว่ายน้ำเลยใช่ไหมครับงั้นเราก็เลยดีไซน์ปล่องที่เห็นนะครับเป็นปล่องเดินลงสระว่ายน้ำนะครับซึ่งเอาจริงกุศโลบายของเราก็คือว่าฝั่งด้านนี้มันหันไปทางทิศตะวันออกเราอยากให้เขาเนี่ยตื่นมาตอนเช้าเพื่อที่จะรับแสงตอนเช้าแล้วก็เดินลงมาสระว่ายน้ำรับแสงตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าการออกกำลังกายมันก็จะมีความหมายกับชีวิตมากขึ้นถ้าเกิดอยากจะลงสระจริงๆอ่ะก็คือต้องเดินอ้อมแล้วก็มาออกลงตรงนี้คือเป็นทางลงแบบ proper ที่สุดแล้วใช่ครับเพราะฝั่งด้านนู้นผมว่ามันเป็นโซนสุขภาพแล้วกันครับเป็นทั้งฟิตเนสเป็นทั้งสปาอะไรอย่างเงี้ยครับงั้นก็ make sense ที่จะลงสระว่ายน้ำจากฝั่งด้านนู้นครับทีนี้ส่วนหนึ่งที่อยากให้เล่าก็คือลักษณะการดีไซน์ exterior ข้างนอกที่มันต่อเนื่องมาถึงข้างในเพราะว่ามันมีการใช้ตัววัสดุเดียวกันก็คือตัวหินทำไมถึงเลือกมาเป็นหินโทนสีเทาแบบนี้ครับคือเจ้าของบ้านหลังนี้คือเป็นนักเดินทางเป็นนักถ่ายภาพและเป็นนักเดินทางเขาเดินทางมาทั่วโลกครับแล้วก็กับคีย์เวิร์ดที่มีชื่อบ้านว่าแผ่นดินผืนฟ้าเนี่ยอันนี้ผมว่ามันคือการตีความและหลอมรวมทุกความหมายของคีย์เวิร์ดพวกนี้ครับออกมาเป็นงานออกแบบนะครับซึ่งอย่างเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยเอาจริงเราตีความไปถึงว่าสีเทากลาง 18% ที่ช่างภาพเขาใช้วัดแสงนะครับมันจะถูกเอามาใช้เลือกแมททีเรียลเป็นไครทีเรียในการเลือกนะครับนั้นสีเทากลางที่ว่าเนี่ยวัสดุธรรมชาติที่มันใกล้เคียงที่สุดเนี่ยมันประมาณไหนแล้วก็เทียบเป็นโทนสีประมาณนี้เวลาถ่ายภาพที่บ้านหลังนี้คุณต้องวัดแสงง่ายอะไรประมาณนี้ครับมันจะไม่มีมืดเกินไปหรือสว่างเกินไปนะครับสีเทากลางที่ว่าเนี่ยมันก็ถูกคลี่คลายมาในหลายๆเท็กเจอร์ไม่ว่าจะเป็นผนังหินสระว่ายน้ำที่ต้องการล่องเพื่อให้เห็นน้ำกระเพื่อมนะครับต้องการความนิ่งของ architecture หรือว่าต้องการreference ถึงคำว่าผืนดินคือแทนที่เราจะใช้ผืนดินนะครับหรือ rammed earth อย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้อาจจะต้องมีความ luxury มากกว่านั้นอีกนิดนึงก็เลยต้องเลือกเป็นผืนหินแทนแล้วกันอะไรเงี้ยงั้นบ้านหลังนี้ก็จะถูก wrap up ไปด้วย texture ที่เป็นหินที่มันพูดถึงผืนดินภูเขาซึ่งจริงๆเกมเบนวอลที่เราเห็นเนี่ยมันก็เป็นระนาบที่แบบว่าใหญ่แล้วก็สูงมากก็คือความสูงประมาณสัก3ชั้นเลยนะ3-4 ชั้นเลยแล้วก็มันกินพื้นที่อาจจากหน้าบ้านก็คือยิงยาวไปถึงข้างหลังเลยอยากถามถึงวิธีการก่อสร้างก็ปกติการสร้างเนี้ยในแง่โครงสร้างเป็นยังไงแล้วก็ตอนที่ทำมันทำยังไงฮะครับคือฝั่งด้านนี้ครับที่เห็นคัตบีมทั้งหมดนะครับมันคือสตรัคเจอร์หลักของบ้านหลังนี้ทั้งหมดเลยเพื่อที่จะรับผนัง
หินนี้เพื่อที่จะรับห้องทำงาน ครับ ฉะนั้นตัวโครงสร้างหลักเนี่ยมันถูกพรอไวไว้หมดแล้ว อืม ครับส่วนวิธีการทำไอ้ผนังหินนี้นะครับ อ่า ฝั่งด้านข้างกับฝั่งด้านหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อืม ฝั่งด้านข้างเนี่ยด้วยความที่เราต้องการ privacy ฉะนั้นไอ้ cabin wall ที่เราต้องใช้เนี่ยมันคือการใช้เต็มจำนวนก็คืออัดมาให้มันไม่มีรูพุนเลยอะไรอย่างเงี้ย ให้ ครับ แน่นๆเลยนะค ให้ รับ มันแน่นๆ ทึบๆเลย เพื่อ privacy นะครับ อืม แล้วก็ตอนที่ก่อสร้างเนี่ยเอาหินก้อนใหญ่มาเลยครับเราเป็นเลือกสี เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องสีเทาที่ว่าครับก็ได้หินมาก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งก็มาทำกันที่หน้างานเนี่ยครับ อ่า ช่างก็มากระเทาะป๊อกอยู่ อ๋อ อยู่หนึ่ง หินไซส์ใหญ่มากก็ ใช่ครับจริงๆเขาโม่มาประมาณนึงแหละครับมันอาจจะเป็น อ่า ไซส์ที่แบบสามารถขนส่งได้แต่ไซส์ที่เห็นเนี่ยมันคือ เราต้องการพิสูจว่าเป็นไซส์ที่เราต้องการ อืม นะครับเขาก็เลยต้องมาทำที่หน้างานทำเสร็จแล้วก็เคลือบเสร็จแล้วค่อยมาหย่อนใส่ทีละช่องนะครับแล้วก็ใช้ tower crane ในการยกติดตั้ง อ๋อ สำหรับฝั่งด้านนี้นะครับ งั้นแสดงว่าเราก็จะทำให้มันเสร็จเหมือนเป็นโมดูลก่อน ใช่แล้วก็ค่อยยกมันมาวาง ใช่ครับ เสียบๆไว้ ใช่ครับ อืม ส่วนหินฝั่งด้านหน้าครับ อืม วิธีคิดและจุดประสงค์ในการใช้งานมันก็คนละแบบ ครับ ฝั่งนี้ต้องการ privacy แต่ฝั่งด้านหน้าเนี่ยเราต้องการให้ลมเข้าได้ อืม เราต้องการให้แสงธรรมชาติเข้า ครับ ได้ในบางเวลา อืม ฉะนั้นเราต้องมาดูครับว่า spacing ที่เราต้องการเนี่ยมันประมาณไหน อืม และเงาที่มันผ่านมาในช่วงตอนเย็นมากระทบพื้นและผนังเนี่ย อ่า มันเป็นแบบที่เราต้องการหรือเปล่า ครับ ครับ อืม ก็ฉะนั้นวิธีการเรียงก็จะคนละแบบ อืม นะครับรวมไปถึงว่าด้วยสตรัคเจอร์มันก็จะไม่ได้ติดกันเป็นวาฟเฟิลเหมือนฝั่งด้านนี้ ฝั่งด้านนู้นก็จะมี spacing ให้แสงให้ลมเข้าได้ เพราะว่าลมมันผ่าน อืมครับจากตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเข้าไปดูด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกับหนึ่งที่เป็นคนออกแบบอินทีเรียกัน ครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวเราเดินไปข้างในครับ เชิญครับ ตอนนี้เราก็ขยับเข้ามาดูพื้นที่กึ่งในกึ่งนอกตรงนี้เป็นเซมิเอาท์ดอร์นะครับแล้วก็เปลี่ยนจากบอลมาเป็น1แทนนะครับปกติแล้วก็จะคุ้นเคยกัน1เอกาในพาร์ทของการเป็นอาร์คิเทคแต่สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยคือเป็นอินทีเรียดีไซน์นะครับก็เราเริ่มจากพื้นที่ตรงนี้นะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าเราเดินจากที่จอดรถแขกซึ่งเป็นก้อนหลังสุดนะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บเรามาอยู่ก้อนตรงกลางนะครับซึ่งก้อนตรงกลางเนี่ยจะเป็นก้อนที่ด้านล่างเป็นที่จอดรถของเจ้าของบ้านนะ ใช่ครับ แล้วก็จริงๆมันจะมีบันไดวนนี่แหละฮะจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนได้ หรือเจ้าของบ้านจะขึ้นลิฟต์มาโดยตรงเลยก็ได้ก้อนตรงกลางนี้ก็จะแตกออกไปสู่พื้นที่ส่วนต่างๆเริ่มจากการให้จิ๊บเล่าถึงสเปซตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนแรกถูกดีไซน์มาเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับอย่างที่บอกครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นหับนะครับก็เป็นหับที่เป็นพื้นที่ semi outdoor เพื่อที่ให้อากาศมันไหลผ่านได้ แล้วก็เพื่อที่จะแยกความวุ่นวายจากโซนที่เป็น common formal living นะครับกับส่วนที่เป็นแบบคนในครอบครัวก็ใช้กันนะครับงั้นถ้าเกิดเสียงดังอะไรขึ้นมาจะมีแกปอากาศตรงนี้คอยกั้นเสียงอยู่นะครับเรื่องของ privacy ของคนในบ้านก็จะดีหน่อยครับซึ่งเดิมทีผมอาจจะออกแบบเป็นบันไดวนเรียบง่ายนะครับแล้วก็พอดีพี่หนึ่งเขาเข้ามาก็ออกแบบตัวบันไดวนตัวนี้ใหม่ ครับก็ส่งต่อมาที่หนึ่งว่าในไอเดียของการดีไซน์บันไดเนี่ยครับมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงฮะ ครับก็เราก็เห็นว่าบ้านแผ่นดินผืนฟ้าเป็นบ้านที่พูดเรื่องบ้านที่สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้มีเห็นท้องฟ้าเห็นผืนดินจุดเริ่มต้นนะเราคืออยากให้เจ้าของบ้านเนี่ยเวลาเข้าถึงบ้านนะครับเข้ามาตรงบันไดเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปได้ถึงท้องฟ้าจริงๆครับไปถึงอากาศแล้วกันเพราะสุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นที่ที่สามารถขึ้นไปที่ดาดฟ้าได้ เหมือนขึ้นไปจนสุดตรงสกายไลน์ด้านบน ใช่ครับทีนี้เพื่อให้มันรู้สึกได้อย่างนั้นครับบันไดแทนที่มันจะตรงขึ้นมาเป็นบันไดวนก็เลยเริ่มพยายามทำให้มันกระจายออกครับเกลียวที่มันไปครับมันก็จะไปแบบความรู้สึกของธรรมชาติครับครับก็ไม่เป็นฟอร์มอลมากนะครับเพื่อให้คนเนี่ยค่อยๆเดินออกไปพอเดินเลยไปหน่อยมันจะไปได้รับลมกับแสงอะไรเงี้ยแต่พอหนึ่งบอกแล้วก็จะเห็นว่าตัวบันไดขดอ่ะมันก็จะแตกต่างจากทั่วไปที่เราเห็นซึ่งปกติมันก็จะรัศมีอะไรมันจะเท่ากันเนอะอันนี้คือถ้าให้มองเหมือนเป็นพายุใช่ป่ะใช่เป็นข้างบนคือกว้างแล้วก็ลงมาแคบทีนี้อยากถามเรื่องวัสดุครับว่าแบบเราเลือกอะไรมาแคลดบ้างเพราะจะเห็นว่ามันมีความน่าสนใจแตกต่างกันนะก็แรกๆเนี่ยเราก็พยายามมองว่าตัวบันไดเนี่ยให้มองเป็นงานศิลปะแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนเป็นศิลปะวัสดุเนี่ยเอาแรงบันดาลใจมาจากพวกสำริดรูปปั้นนะฮะรูปปั้นที่เวลาเราเห็นเขาหล่อมาเป็นงานครับก็สีเนี่ยเขาจะเป็นสีดำแล้วก็มองบางมุมเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลก็ได้ความรู้สึกคล้ายๆสำริดครับแต่ว่าเมื่อเราเดินเข้าไปข้างในจริงๆฮะตัววัสดุที่กระทบแสงอาทิตย์จริงๆจากด้านในเนี่ย
มันจะทำให้เราสงบขึ้นฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นไม้ แล้วเป็นไม้สนเนี่ยค่อยๆไปเผาไฟแสงแดดนะครับกระทบไม้เผาเนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกกลับถึงบ้านอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นข้างนอกข้างในก็จะไม่เหมือนกันครับเกลียวในคือเป็นไม้เผาครับส่วนข้างนอกนี่คือเป็นจริงๆแล้วคืออลูมิเนียมคอมโพสิตแล้วก็เลือกสีที่ให้ความรู้สึกเหมือนสำริดครับแล้วก็ตัววัสดุที่เหลือข้างในเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเหล็กครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือตัวท้องมันที่จะทำเป็นเหมือนเป็นริ้วๆครับเป็นตัวฝ้าทำร่องนะฮะแล้วก็หลีดคนไปตามรูทที่เราทำมันก็จะกระจายออกเนี่ยแล้วก็ไปกระจายไปทั้งเนี้ยแล้วก็กระจายขึ้นไปอีกทีนึงครับอันก็เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราจะไปดูส่วนก้อนด้านหน้ากันก่อนซึ่งจะเป็นก้อน semi public อย่างที่จิ๊บบอกไปนะก็จะเป็นพื้นที่ของแขกพื้นที่พวกสปาฟิตเนสอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราเดินตามบันไดเลยกันเพราะว่าจะเห็นว่าบันไดมันก็นำเข้าไปเหมือนเข้าไปสู่ฝ้าข้างในด้วยครับเดี๋ยวให้จิ๊บกับหนึ่งพาเข้าไปครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน formal living นะครับซึ่งก็จะเป็นโซนก้อนด้านหน้าสุดเลยก็จะเป็นโซน semi public สำหรับแขกนะครับให้จิ๊บเล่าถึงการดีไซน์ฟังก์ชันแล้วก็ space นิดนึงครับว่ามันมีอะไรบ้างครับฟังก์ชันหลักๆก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานครับ kitchen dining living ครับพอส่วนด้านหน้าที่มันเป็นส่วน semi public เนี่ยคือแขกมาเยอะๆเนี่ยงั้นเราก็เอารวมกิจกรรมทุกอย่างที่มันเกิด movement เนี่ยทั้งแบบเรื่องออกกำลังกายนะครับหรือสปานะครับปาร์ตี้สังสรรค์อะไรเงี้ยอยู่โซนด้านนี้หมดเลยนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบโซนที่ passive หน่อยพักผ่อนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนเป็น double wallroom นะแล้วก็มีบันไดที่ชูดขึ้นไปด้านบนได้ซึ่งห้องสปาฟิตเนสก็คือจะอยู่ด้านบนชั้น3ใช่ครับส่วนด้านล่างเนี่ยมันก็มีพื้นที่ที่เชื่อมต่อคือผมเชื่อว่าอากาศที่อยู่ภายนอกเนี่ยมันมีคุณค่าฉะนั้นบ้านที่ผมทำเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับเรื่อง ventilation ของอากาศและแสงและลมมากนะครับมันก็เลยเกิดพื้นที่ที่เป็นชานแบบนี้ครับเหมือนจริงมันคือใต้ถุนบ้านครับเรียกง่ายๆมันคือใต้ถุนบ้านที่สามารถเอาลมทางที่ตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเข้ามาในปล่องคอร์ทยาร์ดของบ้านหลังนี้ได้ก็มีฟังก์ชันที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็สามารถบางวันอากาศดีๆก็สามารถออกไปนั่งทานข้าว outdoor ได้ซึ่งตรงนี้จริงๆถ้าเรามองไปเนี่ยจะมองผ่านกระจกนี้ก็ได้หรือจะอยู่ตรงระเบียงที่จิ๊บบอกก็ได้มันก็จะมองลงไปเห็นอีก1คอร์ทแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำที่เมื่อกี้เราคุยกันนะว่าเป็นสระของห้องนอนแขกข้างหน้าใช่ครับก็จะเห็นว่าจริงๆสเปซมันมีความน่าสนใจแล้วก็มันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวมันมีแบบในหลายๆจุดเลยใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะลงสระว่ายน้ำก็อย่างที่บอกก็คือผ่านตัวใช่ครับชานตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ลงแล้วก็จริงๆมันจะมีบันไดที่ขึ้นไปถึงสวนดาดฟ้าข้างบนด้วยใช่ครับเป็นบ้านที่อยู่แล้วไม่เบื่อเพราะว่ามีพื้นที่ให้ไปหลายที่ไม่ว่าไปแคมปิ้งไปดูดาวไปหลายๆที่นะครับครับทีนี้มาถึง1มั้งครับในส่วนของอินทีเรียสิ่งที่จริงๆมันตามมาจากตัวบันไดตรงกลางเนี่ยก็คือจะเห็นว่าตัวท้องบันไดต่อมาเป็นฝ้าส่วนหนึ่งเลยครับแล้วก็ในส่วนของสเปซเนี่ยที่เขาทำมาเป็นที่เริ่มต้นมาจากเป็น formal living เนี่ยใช้ประโยชน์มันเต็มที่ครับอย่างแรกคือตัวกระจกชุดเนี่ยครับก็คือพยายามเลือกใช้วัสดุที่มันเป็นทางตั้งทั้งหมดชุดเนี่ยเป็นชุด curtain wall จริงๆแล้วในเชิงสถาปัตยกรรมมันก็เหมือนเป็นฟังก์ชันเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วกระจกชุดนี้เป็นงานอินทีเรียคือปรับให้มันกลายเป็นกระจกยาวตลอดทั้งแนวโดยที่ไม่มีรอยต่อซึ่งมันจะอยู่ในอาคารสาธารณะซึ่งจริงๆเราแค่ต้องการเส้นที่สูงโปร่งต่อเนื่องแล้วก็ให้คนสามารถ appreciate กับตัว sculptural stair ตรงนี้เพราะฉะนั้นฝั่งด้านเนี่ยก็คืออยากจะเปิดให้เห็นความยิ่งใหญ่ของสเปซถึงท้องฟ้าครับก็มีกระจกชุดนี้เนาะแล้วก็ตามด้วยตัวหินบุ๊กแมทชุดเนี้ยครับก็มีสลับทั้งหมดเนี่ย6แผ่นแต่คือเลือกให้ต่อกันให้หมดเห็นความยิ่งใหญ่ของทุกอย่างซึ่งไม่ใช่แค่ในเชิงอินทีเรียแต่ที่แท้จริงแล้วมันคือผนังธรรมชาติแสงแดดกับน้ำที่อยู่ข้างนอกซึ่งจะเป็นสเกลเดียวกันกับหินภูเขาฝั่งทางซ้ายแล้วก็ด้านหน้าซึ่งตัวหินภูเขาด้านนู้นเนี่ยก็ถูกimplement มาใช้กับอินทีเรียซึ่งหัวใจของงานอินทีเรียทั้งหมดในบ้านเนี่ยครับคือจะพยายามเล่นกับ perception journey แล้วก็ขนาดใหญ่แล้วก็เล็กหินก้อนใหญ่แต่ค่อยๆเอามาซอยชิ้นเล็กๆซึ่งเดี๋ยวจะค่อยๆเห็นเรื่อยๆครับอย่างหินภูเขาตัวเนี้ยเราก็เลือกเอามาใช้ฝั่งเนี้ยก็กลายเป็นหินภูเขาไม่ใช่แต่เป็นภูเขาไฟก็เป็นหินภูเขาไฟลาวาเลือกชิ้นใหญ่แต่มีรูพรุนเล็กๆเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ
ความรู้สึกจริงๆเราก็อยากให้มันเชื่อมต่อกันผนังด้านนี้ก็รู้สึกแบบนึงด้านนู้นก็แบบนึงตัวกลุ่มการจัดวาง layout furniture ก็คือตามที่architect เขาวางมาแต่ว่าเราก็เลือกกลุ่มโทนสีให้มันดูเรียบร้อยเป็นทางการนะฮะแล้วก็สีสว่างแต่ว่าอาจจะเริ่มมีสีสันบ้างครับในส่วนของอินทีเรียมันจะมีโต๊ะ dining table ที่คิดว่าวัสดุน่าสนใจนะฮะอันนี้1เลือกมาเป็นอะไรฮะก็เป็นหินฮะจริงๆก็พยายามแมทช์หินกับวัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะหินตัวนี้แล้วก็โต๊ะหินแล้วก็ตัวนี้เป็นหินโทรทีนที่คอสตอมกันเองนะฮะก็คือตัวนี้ต้องรับได้ประมาณ10คนแล้วก็ตัวหินสลับแผ่นใหญ่ก็มีแบบเชื่อมบ้างแล้วก็พยายามทำให้ฟังก์ชันขึ้นครับคือแทนที่จะแค่ทานข้าวธรรมดาเนี่ยตรงขอบก็ทำให้มันมนพอที่จะเอามือไปสัมผัสได้ทีนี้หินโทรทีนปกติมันจะมีรูพุนซึ่งคล้ายๆกับพวกนี้แหละเราจะไม่ค่อยเห็นเขามาทำโต๊ะอาหารเพราะว่ามันซึมซับคราบอะไรพวกนี้ฮะวิธีแก้ปัญหาเราก็เลยออกแบบให้มันเป็นมีวัสดุอีกอันหนึ่งคือเป็นกระจกแผ่นใหญ่มาวางทับก็คือใช้งานได้ด้วยแต่ว่าสุดท้ายก็ยังอยากให้คนรับรู้ว่าเขาอยู่บนหินโทรทีนคือมองเห็นก็เห็นตรงกลางแต่ว่าตรงขอบก็สามารถเอามือสัมผัสได้หรือว่าเท้าแขนอะไรได้ครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้จิ๊บกับหนึ่งพาไปดูห้องนอนแขกด้านล่างนะครับได้ครับเชิญทางนี้เลยครับบรรยากาศดีนะครับแล้วก็จะเห็นเป็นวิวนี้นะครับที่จริงๆจิ๊บไม่บอกก่อนแล้วว่าฟิลมันจะเป็นเหมือนพูลวิลล่าเลยใช่ครับจริงฟังก์ชันมันคือพูลวิลล่านี่แหละครับอย่างข้างบนเนี่ยมันก็ให้ความโปร่งโล่งให้ผิวของน้ำใช่ไหมครับแต่ว่าไอสระว่ายน้ำข้างบนเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันเป็นน้ำตกเพื่อที่จะเบลนด์เสียงแล้วก็เอาน้ำลงมาใช้ในสระว่ายน้ำที่อยู่โซนข้างล่างอีกทีจะเห็นได้ว่าห้องนี้มันโคซี่มากๆมันมี privacyคืออย่างข้างบนเมื่อกี้ครับเราจะรู้สึกว่าเจ้าของบ้านหรือว่าญาติของบ้านหลังนี้มองเราอยู่หรือเปล่าใช่ไหมแต่พอมาอยู่ที่นี่ผมว่าทุกคนเอกเขนกได้สบายในขณะเดียวกันถ้าเจ้าของบ้านเล็งมาจากห้องทำงานก็ยังแบบยังคอนเนคกันได้อยู่ลางๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ถูกตัดขาดซะทีเดียวตอนนี้เราก็เดินมาอีกมุมหนึ่งนะครับซึ่งยังคงอยู่ในส่วนของห้องนอนแขกแต่ว่ามันเป็นห้องนอนแขกซึ่งเราก็มีพื้นที่ส่วนกลางให้ด้วยถ้าเกิดให้เล่าหน่อยว่าโซนนี้จริงๆแล้วมันประกอบด้วยห้องกี่ห้องยังไงบ้างครับก็มันเหมือนเป็นบ้านอีกหลังนึงเลยครับคือมีทั้ง dining living ครัวที่แบบเต็มทุกอย่างแล้วก็ห้องนอนอีก3ห้องนอนที่มันก็ไม่ใช่แขกแล้วแหละมันอยู่เป็นหลังนึงได้เลยพวกเรานี้อยู่กันได้เลยครับก็มันมาโจทย์วันแรกนี่แหละเขาบอกว่าเขาอยากเหมือนเก็บกระเป๋าหิ้วกระเป๋าแล้วไปที่อื่นซึ่งหลังเนี่ยมันก็เป็นที่อื่นไปเรียบร้อยแล้วเหมือนไปเที่ยวพูลวิลล่าอีกที่ละสเปซที่เขาแบบมาเนี่ยคือแบบแค่ลงมาเนี่ยคือไม่รู้เลยว่าเราอยู่ในกรุงเทพอะคือพอมันกดลงมาหน่อยสระว่ายน้ำยกขึ้นไปสูงใช่ไหมฮะแล้วมีพวกกลุ่มแลนด์สเคปเนี่ยมันเหมือนเงียบสงบที่สุดเลยครับก็เหมือนไปที่อื่นเรียบร้อยแล้ววัสดุภายในของกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ปรับให้มันดูโฮมมี่นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มไม้ทั้งหมดเนี่ยพอเข้ามามันจะอีกฟิลนึงเลยนะอีกฟิลนึงเลยฮะแล้วก็เรานึกถึง Cabin House เวลาไปอยู่สัญลักษณ์ของการไปที่ใหม่ฮะมันเชื่อมโยงได้ว่าเป็น Cabin House Lock House อะไรเงี้ยครับก็รายละเอียดของมันเนี่ยก็เรียบง่ายแล้วก็แต่รับรู้ได้คือร่องไม้กับวงแผ่นของไม้จริงทั้งหมดครับที่ว่าซ้ำๆกันไปเรื่อยๆครับห้อมล้อมของคนที่มาใช้ทั้งหมดครับโทนสีของกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็จะคุมโทนสีน้ำตาลสีไม้ทำจากหนังอะไรเงี้ยให้รู้สึกว่าเอามือไปสัมผัสก็เหมือนได้ไปที่อื่นครับแล้วก็พื้นไม้เนี่ยก็เชื่อมโยงไปกับตัว outdoor space ที่เป็น terrace เนี่ยครับซึ่งตรงนี้เป็น space ที่เราชอบมากคือผนังข้างบนเนี่ยตอนแรกเป็นหินครับอันนี้ก็ใช้ไม้เผาชิ้นเดียวกันซึ่งพอเลือกใช้ไม้ดำเนี่ยครับคนจะเริ่มรู้สึกเชื่อมโยงไปกับตัว sculptural stair ตรงนั้นนะฮะบันไดตรงกลางใช่แล้วก็เนี่ยพอเจอแดดเดียวกันแล้วสีดำเนี่ยทำให้เรารู้สึกสงบครับจริงๆเราก็ทำงานกับ space ตรงนี้หน่อยครับคือว่า space ของตัว living กับ dining ฮะที่ connect กันเนี่ยผมแบ่งมาครึ่งนึงฮะแล้วก็เฉือนออกแล้วก็ให้มีระเบียงอีกฝั่งระเบียงตัวนี้มันจะคล้ายๆ garden view ครับระเบียงตัวนี้จะเป็น pool view แล้วก็เป็นขนาดที่มันมากพอครับให้เรามองเป็น outdoor room อีกอันนึงฮะแล้วก็เข้าไปอยู่ตรงนี้ได้appreciate กับตัวผนังน้ำตกตรงนี้ได้เต็มที่
นะครับแล้วก็เป็นที่ access เข้าหาสระว่ายน้ำแบบว่ายไปตรงเนี้ยก็จะ connect กับตัวห้องที่เป็นสายน้ำแล้วกันนะครับห้องเนี้ยจะเป็นห้องที่ได้วิวน้ำซึ่งจะเป็นแกนเดียวกับตัวสระน้ำครับแล้วก็วัสดุก็จะเป็นกลุ่ม glass block ชิ้นย่อยๆกระเจิงแสงreflect แล้วก็เอาแสงธรรมชาติเข้ามาเต็มที่ทั้งหมดแล้วเวลาอยู่ฮะแม้แต่ผนังกั้นห้องน้ำกับตัวห้องนอนเนี่ยก็ใช้ให้แสงทะลุเข้าหากันได้เลยครับเพื่อให้เห็นความเคลื่อนไหวเวลาเกิดแอคทิวิตี้ต่างๆครับคือในแง่การออกแบบมันก็เลยจะมีบางอย่างที่เราก็ทำเหมือนเวลาเราไปรีสอร์ทเป็นเซ็กซี่บาร์บ้างเป็นอะไรบ้างที่มันไม่ได้ทิปิคอลแบบบ้านทั่วไปเพื่อให้เขารู้สึกแบบนั้นจริงๆว่าไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างห้องนอนแรกก็คือ1บอกเป็นฟิลเห็นพูลวิวชัดเจนมีเรื่องของสายน้ำต่างๆแล้วห้องที่2จะเป็นคอนเซ็ปต์ห้องนี้ก็จะจริงๆอยากให้เขารู้สึกเหมือนไปป่าเดินป่าคือเข้าไปถึงเนี่ยก็คือเอาไม้เข้ามาคลุมทั้งผนังทั้งพื้นทั้งฝ้าตัววัสดุก็เลยแทนที่จะเลือกใช้ไม้แผ่นใหญ่ก็จะมีตัดมาเป็นแผ่นเล็กๆให้เห็นวงตาปีแล้วก็แปะมันเหมือนโมเสกครับแล้วก็ล้อมจากผนังแล้วก็หุ้มขึ้นไปบนฝ้าเพดานทะลุไปแล้วก็มีหินทอร์ทีนอีกอันนึงกลายเป็นสตูข้างเตียงเนี่ยแล้วก็ห้องน้ำก็ครึมๆมืดๆนะครับแล้วก็เทควิวสวนเต็มที่ครับแล้วก็ห้องสุดท้ายห้องที่3ห้องสุดท้ายก็เขาไปเที่ยวรอบโลกแล้วก็พยายามเชื่อมโยงกับพวกไปเต็นท์ไปอยู่แอฟริกาอะไรเงี้ยเป็นการวางเตียงที่ใช้พวกแฟบริกมาเดคอเรทเป็นเดคอเรทที่มันสร้างสเปซจริงๆแทนที่จะมาตกแต่งเฉยๆก็ให้มันคลุมไปทั้งตัวฝ้าเพดานรู้สึกได้ว่าผ่อนคลายไปอยู่ในเต็นท์สเปซตัวผ้าที่ย้อยมาก็จะกดต่ำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในเต็นท์ทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือพื้นที่โซนของห้องนอนแขกเนี่ยมันก็คือจะอยู่ก้อนด้านหน้าสุดซึ่งติดถนนเลยแล้วก็อันนี้เราก็คือลงมาอยู่ที่ชั้น1แล้วซึ่งจี๊ปเองก็มีบอกว่ามันมี access ที่สามารถเข้าออกบ้านได้โดยง่ายเลยใช่ไหมใช่ครับระบบที่เราคิดไว้ครับมันคือทุกก้อนไม่ว่าจะเป็นก้อนหน้าก้อนกลางก้อนหลังเนี่ยมันมีระบบอิสระอย่างชัดเจนนะครับคือเจ้าของบ้านสามารถควบคุมเรื่อง access control ได้ตลอดทั้งบ้านนะครับนั้นเวลาสมมติกลางคืนเพื่อนยังอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่อยากให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปถึงส่วนที่เป็น private นะครับก็สามารถล็อกประตูตรงนั้นได้แต่ว่าเพื่อนก็สามารถเดินออกไปซื้อของซื้อน้ำดื่มอะไรข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือจริงๆแม้แต่การจะกลับไปที่รถตัวเองขับออกไปมันก็จะมีทางที่เข้าออกได้ง่ายใช่ครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ดูก้อนด้านหน้าสุดครบแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่บันไดแล้วก็จะกลับไปที่ก้อนหลังซึ่งก็เป็นก้อนส่วนตัวของเจ้าของกันบ้านนะครับเดี๋ยวให้จี๊ปกับ1พาไปครับเชิญครับตอนนี้เราก็มาที่โซน living นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นโซนในสุดก็คือเป็นพื้นที่ส่วนของเจ้าของบ้านแล้วใช่ครับจริงก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานของบ้านหลังนึงที่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับก็มี living dining นะครับแล้วก็ pantry ครับแล้วก็จริงๆจะเป็นแบบพื้นที่ห้องนอนของพ่อคุณแม่นะครับก็จะอยู่ในโซนนี้ก็จะง่ายต่อการใช้ชีวิตนะครับโซนนี้เองเนี่ยมันก็จะเป็นโซนที่มองไปทั่วบ้านนะครับมองไปเห็นสระว่ายน้ำมองไปเห็นโซนที่เป็น formal living นะครับแล้วก็ยังเป็นจุดที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่เชษพี่แว็กเนี่ยเขาจะลงมาเจอที่นี่เป็น family space จริงๆครับโอเคครับแล้วก็ในส่วนของ interior เราก็จะเห็นมีเส้นสายโค้งอะไรแบบนี้นะเส้นสายข้างบนเนี่ยมันก็เป็นเส้นที่เป็นตัวแทนของ landscape contour ซึ่งมันตีความไปได้หลายอย่างครับจะเป็นนาขั้นบันไดจะเป็นภูเขาจะเป็นสายน้ำก็ได้ครับแล้วตัวกลุ่มพวกนี้มันก็คล้ายๆกับหลีดเข้าไปเล็กลงเรื่อยๆเข้าไปสงบไปเรื่อยๆจริงๆมันจะเหมือนมีเส้นนำสายตารีดเข้าไปตรงทางเข้าที่ private ขึ้นไปเรื่อยๆครับตรงนี้ก็เลยจะเห็นเป็นคล้ายๆครีกครับคล้ายๆกับลำธารครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมันจะมีเป็นบันไดซึ่งอันนี้ขึ้นไปครึ่งชั้นแล้วก็จะขึ้นไปสู่ส่วนของห้องทำงานนะครับใช่ความรู้สึกครึ่งชั้นเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะว่าเวลาเรามองจากตรงนี้เราจะรู้สึกว่ามันไปไม่ได้คือหัวมันจะติดอะไรเงี้ยเวลาเราเห็นใครที่กำลังเดินไปเนี่ยมันจะเหมือน stare to nowhere คือขามันหายแล้วหัวค่อยๆหายไปแล้วก็ไปโผล่อีกที่นึงตรงนั้นแหละจริงๆ space มันจะค่อยๆเดินไปมันจะรู้สึกค่อยๆกดก่อนแล้วเราก็ไป
เจาะสกายไลท์ทะลุถึงหลังคาข้างบนครับ อืม ให้แสงธรรมชาติเนี่ยเป็นอุโมงค์แสงลงมาอีกที่หนึ่ง ครับ แล้วมันก็จะสว่างแบบสว่างจ้าเลยฮะ อืม แล้วก็พอเปิดประตูบานใหญ่ออกไปเนี่ยก็จะเห็นสเปซที่เป็นทุกอย่างของบ้านหลังนี้ฮะที่ทั้งสถาปนิกและแลนด์สเคปเขาทำไว้ครับก็เป็นความรู้สึกที่น่าออกไปทำงาน ครับ ข้างบนก็ตรงชั้นทำงานก็จะรีแลกซ์ผ่อนคลายมาอยู่ข้างนอก โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้จี๊บกับหนึ่งพาไปดูเลยครับในส่วนห้องทำงาน เชิญครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องทำงานแล้วนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่เราเปิดคลิปกันเลยแล้วจี๊บกับบอลก็มีบอกแต่แรกแล้วว่าก็เป็นหนึ่งห้องที่สำคัญแล้วเราเลือกไว้ในจุดที่ดีที่สุดเลย ครับ ให้พูดถึงฟังก์ชันแล้วก็โจทย์จากเจ้าของนิดนึงว่าห้องนี้จริงๆเขาใช้งานอะไรกันยังไงครับ ฟังก์ชันห้องทำงานนะครับถ้าเป็นตอนที่เราบรีฟกันเมื่อ5 ปีที่แล้วนะครับมันเป็นฟังก์ชันที่ใช้บ่อยที่สุดเพราะคนหนึ่งทำงานแบบแพสซีฟอีกคนหนึ่งทำงานแบบแอคทีฟอย่างเงี้ยต้องอยู่พื้นที่ตรงนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าค่อมกันช่วงบ่ายแล้วก็มาถึงช่วงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นควรจะเป็นห้องที่คอมมานด์ทุกอย่างในบ้านสามารถมองเห็นหรือว่า appreciate กับสิ่งต่างๆรอบตัวได้เราก็เลยให้ความสำคัญกับห้องนี้มากๆนะครับออกแบบให้มันอยู่ในลักษณะที่เป็นครึ่งชั้นมันได้ประโยชน์หลายๆด้านตั้งแต่ตอนเราเดินเข้ามาครับจะเห็นว่าไอ้พื้นเนี่ยมันกดต่ำลงทำให้ตอนเราเดินลอดเนี่ยเรารู้สึกว่าต้องกดตัวเองนิดนึงนะเราค่อยมาระเบิดสเปซตรงนี้ใช่ไหมครับเหมือนเราได้วอลลุ่มตรงนี้กลับมาแล้วเป็นลดทอนวอลลุ่มข้างล่างลงไปครับแล้วตอนเราขึ้นมาตรงนี้มันก็ทำให้ห้องนี้มันสูงโปร่งซึ่งจริงๆไอการเล่นแบบเนี้ยมันก็เห็นได้ทั้งในรูปตัดหรือว่าจริงๆเราจะรู้สึกได้เองว่าจริงๆแค่เปลี่ยนนิดเดียวแต่ความรู้สึกที่มันแตกต่างกันไปในการที่เราเข้ามา experience นี่มันสำคัญมากๆเลยอย่าง feeling คนเดินเข้ามาจะรู้สึกเหมือนเราเข้าถ้ำหรือลอดอะไรบางอย่างแล้วค่อยมาเปิดออกนี่นะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้จี๊บบอกก็คือเรื่องของการที่เราคอมแมนหรือการมองเห็นคืออันนี้มันก็มองไปเห็นบันไดตรงหับกลางก็ได้เห็นคนที่เป็นแขกเดินไปเดินมาได้แล้วก็มันเห็นด้านหลังด้วยใช่ป่ะฮะใช่ครับเห็นแพมๆครับเห็นว่าแบบโอเคแบบคนมาทำงานฝั่งนู้นหรือยังหน้าอะไรเงี้ยพอมองเห็นรถบ้างมองเห็นทางเข้าบ้างอะไรเงี้ยครับครับก็คือเห็นไปถึงส่วนออฟฟิศด้วยใช่ครับแล้วก็ห้องนี้มันมีความน่าสนใจอย่างหนึ่งที่ว่ามันมีทั้งอินดอร์แล้วก็เหมือนจะมีเป็นเซมิเอาท์ดอร์ข้างนอกด้วยครับอยากจะให้มีพื้นที่ที่ให้คนเข้าไปได้สัมผัสตัวหินผนังนี่แหละคือไม่ใช่แค่สัมผัสแต่ว่าเอาตัวเข้าไปใกล้ๆอ่ะตัวเข้าไปอยู่กับมันครับไอ้กระจกเนี่ยก็กระจกเคลียร์ไม่มีเฟรมฝั่งนี้นะแต่ฝั่งนี้ก็มีแล้วก็ปลูกต้นไม้จริงที่ให้อากาศและฝนตกลงมาได้ครับคือก็รู้สึกว่ามันก็เป็นการทำงานทั้งอาร์คิเทคทั้งอินทีเรียเลยที่ทำให้รู้สึกว่าบางทีในบางจังหวะที่อยู่ในบ้านหลังนี้มันก็ได้สัมผัสแลนด์สเคปหรืออะไรต่างๆในระยะที่ไกลแต่บางทีเราก็กลับมาได้อยู่ใกล้มันแล้วก็ได้เห็นมันชัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะทีเนี้ยเพื่อเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันเนี่ยวิธีการออกแบบเฟอร์นิเจอร์บิวต์อินออบเจกต์มันก็เลยพยายามใช้ความรู้สึกทางวิชวลต่างๆครับให้มันเล่นกับความต่อเนื่องอะไรเงี้ยขนาดใหญ่ขนาดเล็กธรรมชาติกับสิ่งที่มนุษย์ทำอะไรเงี้ยก็เจอท่อนซุงขนาดใหญ่แล้วก็วางทะลุไปครับแล้วก็ตัวคอนโซลทีวีเนี่ยก็ใช้เป็นหินฮะก็เป็นหินธรรมชาติแล้วก็ฟังก์ชันก็คือไปอยู่ในตู้อย่างอื่นแต่เนี่ยทำหน้าที่เพื่อหลอกสายตาว่ามันเป็นพื้นที่เดียวกันครับแล้วก็ตัดด้วยพื้นที่อินดอร์เนาะกับเอาท์ดอร์ความเป็นโซลิดของไม้ท่อนใหญ่ก็ตัดกับแผ่นสแตนเลสบางๆอะไรเงี้ยให้รู้สึกถึงที่เกริ่นไปตอนแรกของใหญ่ของเล็กของบางกับของหนาอะไรเงี้ยหรืออย่างการที่พื้นอยู่ๆก็มีส่วนที่เป็นแบบโรยหินอะไรแบบนี้ก็มีความเอาท์ดอร์ที่เหมือนซึมเข้ามาข้างในอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ครับโอเคฮะก็เดี๋ยวจากตรงนี้จะมีอีก1ห้องก็คือเป็นห้องนอนแล้วซึ่งจะอยู่บนชั้น3จะให้จี๊บเป็นพาไปดูครับครับก็มาอยู่บนห้องนอนแล้วนะครับก็คือบนชั้น3ของก้อนที่อยู่ในสุดเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่จี๊บก็ตั้งใจวางมาเพราะว่ามันก็เหมาะสมทั้งเรื่องของเสียงเรื่องอะไรต่างๆใช่ไหมใช่ครับมันเป็นพื้นที่จุดสูงสุดของบ้านที่อยู่ในตำแหน่งที่เงียบสงบที่สุดแล้วกันครับเพราะว่ามันอยู่ไกลจากถนนแล้วก็อยู่สูงขึ้นมาเอาจริงคือเสียงรบกวนเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่ถนนพี่บางทีก็มาจากคนในบ้านเหมือนกันอย่างเช่นแบบเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยตำแหน่งนี้มันก็ต้องอยู่ห่างไกลจากเสียงมากที่สุดจะเห็นได้ว่าโซนห้องเกสกับโซนห้องนอนก็จะถูกแยกกัน
ไกลที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องเสียงนะครับแล้วก็จริงปัญหาเรื่องเสียงก็เป็นปัญหาหลักเรื่องการนอนแหละเพราะจริงๆเจ้าของบ้านเนี่ยก็เป็นคนเดินทางบางทีเจ็ตแลกนอนไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นก็อย่างพี่หนึ่งก็ทำห้องไว้หน้านอนเงียบสงบอะไรเงี้ยส่วนพวกอลูมิเนียมอะไรพวกนี้เราก็เลือกใช้ยูโรโปรไฟล์ที่มันสามารถกันเสียงได้ค่อนข้างดีเอาจริงถ้าเปิดปุ๊บอาจจะได้ยินเสียงบ้างแต่ว่าปิดปุ๊บผมว่าสงบเลยครับแล้วก็ก่อนที่เราจะเข้ามาสู่ส่วนพักผ่อนที่เห็นเตียงเนี่ยจริงๆในห้องนอนเองก็จะมีเหมือนเป็นลิฟวิ่งด้วยใช่ไหมใช่ครับจริงๆทั้งชั้นนี้เหมือนเพนท์เฮาส์จริงๆไม่ต้องไปไหนก็ได้ก็อยู่บนนี้มีพื้นที่มีให้อยู่อาศัยได้มี living room มีห้องน้ำมี closet อะไรเงี้ยครับจริงๆตำแหน่งเนี้ยที่สำคัญมากๆอย่างนึงคือมันก็คือเป็นจุดคอมมานด์บ้านอีกจุดหนึ่งคืออย่างห้องทำงานใช่ไหมมองเห็นทั่วๆแล้วว่าแบบใครอยู่ตรงไหนของบ้านอะไรเงี้ยข้างบนนี้ก็เหมือนกันส่องลงไปได้ว่าแบบทำงานเสร็จยังหน้าอันนี้เพื่อนกลับยังหน้าอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นจุดสุดท้ายที่มองเห็นทั่วบ้านนะครับก่อนที่จะชัตดาวน์ตัวเองแบบก่อนที่จะนอนอะไรครับแล้วก็พอมาถึงอินทีเรียต้องถามหนึ่งว่าในแง่ของการดีไซน์มันจะมีวัสดุที่น่าสนใจก็คือเป็นกระจกซึ่งมันก็จะเป็นหลอดๆอันนี้เขาเหมือนเป็นกระจกผิวส้มอะไรว่าที่หนึ่งบอกว่าจริงๆไอ้ท่อนล่างอ่ะมันจะมีคอนกรีตกระเทาะอยู่ซึ่งเป็นคอนกรีตกระเทาะอยู่ตรงที่จอดรถทางเข้าซึ่งเราก็เลือกมาแหละแล้วพอมาถึงตรงเนี้ยเราก็เลยอยากได้วัสดุที่รีเฟล็กแล้วก็รู้สึกถึงเหมือนโดนกระเทาะออกครับที่ไม่ได้คมมากแต่ว่าจริงๆตั้งแต่เราเริ่มทำ sculptural stair ครับเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะมาทำกับ space เนี่ยเราควรทำให้มันเกี่ยวพันกันจริงๆครับไม่ใช่แค่อยู่ดีๆอยากตั้งก็ตั้งเลยตัวเนี่ยก็เลยเป็นจุดที่ทำให้หันปลายเตียงออกมาตรงที่ sculptural stair นะครับแล้วก็ที่เราเปิด opening skylight เนี่ยก็จะเป็นแสงอาทิตย์เดียวที่เขาตื่นมาแล้วเปิดม่านปุ๊บก็จะเห็นแสงอาทิตย์นี้ครับพอมัน reflect กับกระจกพวกนี้ครับมันก็จะเป็นแสงที่มันน่าจะสบายตาน่าจะคล้ายๆกับพระอาทิตย์กระทบผิวน้ำอะไรเงี้ยที่สำคัญก็คือการวางเฟอร์นิเจอร์ในห้องเนี่ยจะเห็นว่าฟังก์ชันจริงๆเหลือแค่เตียงแล้วทั้งหมดก็เหลือแค่ตัวโคมไฟที่เน้นไปที่แสงเวลาเปิดออกมาแล้วมันจะกระทบที่พื้นนะครับรู้สึกเหมือนสายน้ำวิธีการวางฟังก์ชันและเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็อยากจะให้เหมือนชีวิตเขาปล่อยทิ้งทุกอย่างแล้วก็เหลือแค่เตียงจริงครับเห็นว่ามาห้องเนี่ย7 จำนงคือพักแล้วก็นอนแล้วก็เรื่องการเดินทางทั้งหมดที่มีของทั้งชีวิตก็หยุดไว้ก่อนแล้วก็มาอยู่กับตรงนี้แล้วก็ชาร์จแบตใหม่ครับแล้วก็เตียงเหมือนก็ทำให้มันดูมีความลอยๆด้วยนะใช่ครับทุกอย่างก็เลยดูเบาดูแบบว่าให้ปล่อยวางละทิ้งอะไรไปหมดเลยครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้หนึ่งกับจิ๊บพาไปดูห้องน้ำต่อครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องน้ำของ Master Bedroom แล้วนะครับเมื่อกี้หนึ่งบอกว่าไงนะจริงๆเป็นโบสถ์ทำสักการะเป็นห้องน้ำที่เราว่ามีดีไซน์ที่น่าสนใจเลยนะครับวิธีวางเลเยอร์เนี่ยก็คือวางให้มันมีระยะเดินเนี่ยคือเหมือนกว่าจะไปถึงตรงนั้นแล้วก็เหมือนค่อยๆทำไรช้าลงแล้วก็จักรุชี่ไว้ตรงกลางไอ้ผนังหินเนี่ยครับที่ค่อยๆจัดเรียบแล้วก็มาค่อยๆมีระยะมากขึ้นเนี่ยก็ตั้งใจให้เห็นขับเงาออกมาให้มันชัดขึ้นนะครับแล้วก็จะใช้กลุ่มในหลายๆส่วนอย่างตรงอ่างต่างๆด้วยนะก็จะล้อการเหลื่อมๆกันขึ้นมาครับผมครับเอาจริงๆส่วนก่อนที่จะเป็นผนัง decorate wall ที่เห็นเฉดและเงาสวยงามแบบนี้ครับก่อนนั้นผมก็พรวยเป็นพื้นที่ว่างเป็นเหมือนเผื่อไว้จะทำสวนแล้วกันคิดง่ายๆครับแต่ก็พอ create หัวใหม่เป็นแบบพื้นที่ที่มัน blend in ไปกับ space ผมว่ามันก็ทำให้ห้องนี้มันดูมีมิติมากขึ้นครับตอนนี้ก็ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่กันครบทีมฮะทั้งจี๊บบอลแล้วก็หนึ่งนะครับถ้าย้อนกลับไปตอนแรกที่บอกว่าเจ้าของบ้านเขาอยากได้แบบเหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะเราก็รู้สึกว่ามันก็มีความนั้นอยู่นะหลังจากที่เราได้ดูเพราะว่าพอได้ไปเห็นแต่ละที่มันก็มีความว้าวในหลายๆจุดจริงๆฮะก็อยากจะถามสามนิกทุกคนเลยครับว่าพอหลังจากที่ได้มาออกแบบบ้านเนี่ยแล้วมีอะไรที่อยากจะแชร์บ้างครับจะเป็นมุมมองด้านไหนก็ได้ครับ
งานชิ้นนี้มันเป็นงานที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนสเกลทุกอย่างมันใหม่หมดเลยนะครับหรือว่าสเปซบางสเปซเป็นสเปซที่เราทดลองกว่ามันจะพิสูจน์ทราบได้ว่ามันจะ impact หรือว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์แบบที่เราตั้งใจไว้อะก็คือต้องรอวันที่มันเสร็จสิ้นแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับพอมันเสร็จออกมาแล้วฟีดแบ็กที่มันกลับมาทุกๆปรากฏการณ์ทุกๆสเกลที่เราวางแผนไว้ครับไม่ว่าตั้งแต่ทางเข้ามาที่เรากดพื้นที่ลงคนก็เริ่มช็อคสเปซหรือว่าคนจะเริ่มมีความเกรงตอนเข้ามาอยู่ในฟอร์มัลหรือว่าคนจะมีความรีแลกซ์มากขึ้นตอนที่อยู่ในโซนที่เป็นเกสต์รูมซึ่งมันยิ่งตอกย้ำให้เราเชื่อมั่นว่าสเกลสเปซหรืองานดีไซน์อาร์คิเทคเจอร์มันสามารถเชฟคนได้จริงๆมันส่งผลต่อพฤติกรรมของคนได้แบบที่เราเชื่อจริงๆเลยครับครับแล้วอย่างหนึ่งครับผมว่าบ้านหลังนี้มันเป็นผลลัพธ์ของการค้นหาคำตอบอะไรบางอย่างของการเดินทางของชีวิตคนนะครับก็คือเจ้าของบ้านนี่แหละแล้วก็เหมือนเขาก็เดินทางมาทั่วโลกเนี่ยแล้วมันก็ออกมาเป็นบ้านหลังนี้ถ้าลองนึกภาพครับจะมีใครสักกี่คนที่แบบรวบของประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดแล้วก็เอามาลงกับบ้านหนึ่งหลังแล้วก็เอาทุกอย่างที่ตัวเองเคยผ่านมาให้อยู่ในนี้แล้วมันก็เป็นวิธีตกผลึกมุมมองชีวิตเขาที่ค่อนข้างเคลียร์ครับที่เขาชัดเจนในชีวิตของเขาว่าเขาอยากได้สเปซแบบไหนทุกการตัดสินใจของเจ้าของครับมันเหมือนมันสอนแล้วนะคือมันเคลียร์มากครับแบบการเลือกที่ดินใจกลางเมืองเพื่อที่จะสะดวกแต่ต้องการสร้างความรู้สึกพักผ่อนแต่ต้องอยู่ในตรงนี้มันเป็น harmony of contrast ที่มัน success ครับสถาปัตยกรรมที่อยากทำสเปซให้มันดีที่สุดอยู่กับธรรมชาติที่สุดแต่อยาก delicate behavior ตัวเองไม่ใช่แค่ของตัวเองฮะแต่ว่าของตัวเองที่จะอยู่ร่วมกับคู่ชีวิตได้อย่างกลมกลืนแล้วก็อยู่ร่วมกับสถาปัตยกรรมนั้นได้ที่ยังไม่เปลี่ยนตัวเองไปเป็นอย่างอื่นผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อมมันเป็นผลลัพธ์ที่ไม่นึกว่าจะได้เห็นมั้งคือเวลาเราไปเห็นสายการนิ่งมากๆมันก็จะนิ่งไปเลยแล้วเราก็จะเกิดคำถามว่าแล้วชีวิตคนอยู่เขาเป็นยังไงเขา appreciate มันจนถึงเมื่อไหร่เขามองเป็นงานศิลปะหรือเขาเป็นที่อยู่ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแต่บ้านหลังนี้มันเป็นผมรู้สึกว่าเป็นคำตอบของสิ่งนั้นแหละบ้านที่มันมีชีวิตอยู่ในนั้นจริงๆแล้วก็อยู่กับธรรมชาติได้แล้วก็อยู่กับศิลปะได้ใช้งานก็ได้ครับพี่บอลล่ะครับมีมุมมองไหนที่อยากแชร์บ้างฮะคือบ้านหลังนี้ส่วนตัวนะครับก็คือมันเป็นบ้านที่เป็นไทโปโลจีของการอยู่อาศัยที่มันแตกต่างจากบ้านอื่นๆจริงเราไม่ได้คิดว่าเราออกแบบบ้านใช่ไหมตอนที่เราออกแบบสเปซที่ให้พี่2คนเนี่ยที่เขามีการใช้ชีวิตที่มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนของเขามากที่พี่หนึ่งบอกแล้วเขามีความต้องการที่มันชัดเจนเขาจะเข้าบ้านแบบนี้เขาจะอยู่อาศัยกันแบบเนี้ยมันก็เลยเป็นสเปซที่มีตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยอย่างที่จิ๊บบอกไปว่ามันเข้ามาเจอสเปซเปิดโล่งมาเจออิเลเมนต์ต่างๆที่อยู่ในบ้านนะครับการเข้าถึงก็จะมีแอสเซทหลายๆทางนะครับซึ่งอันนี้เป็นบทว่าบ้านจริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปแบบเดิมๆเสมอไปบ้านมันคือการออกแบบคัสตอมไมซ์สำหรับคนที่อยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นจริงๆท้ายที่สุดพอเวลาได้มาเห็นบ้านที่มันมีความพิเศษมากๆเราก็จะต้องกลับไปที่เจ้าของนะว่าเขาเป็นคนที่ทำให้มันเริ่มสิ่งที่มันแบบแปลกใหม่ต่างๆขึ้นมาก็ต้องชื่นชมเจ้าของชื่นชมสถาปนิกรวมถึงทีมผู้รับเหมาด้วยที่สุดท้ายก็ทำให้มันเป็นจริงขึ้นมานะครับอย่างจริงๆบ้านหลังเนี้ยได้คุยกับทุกคนก็บอกแล้วเจ้าของก็คือพุชเยอะมากแล้วก็บางทีก็มีโจทย์ที่ชาเลนจ์ท้าทายขึ้นมาเรื่อยๆเลยแล้วก็ทำให้ได้มาซึ่งสิ่งที่จริงๆมันเราก็ไม่น่าจะได้เห็นแบบนี้กันบ่อยๆนะ